ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมที่ให้เกียรติรับชมครับผมและติดตามครับมื้อนี้ก็สิพาทุกคนครับผมมาอัปเดตเขาหน้าวานครับผมที่วานมาแล้วครับประมาณสัปดาห์กว่าๆนี่แหละครับพี่น้องนะอันนี้ก็วานมาเรียบร้อยก็เขาตอนนี้ก็เริ่มแทงยอดขึ้นมาครับผมแทงยอดแตกใบอ่อนครับผมแตกใบอ่อนนี่ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาครับผมฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไรเป็นอ่าแบบธรรมชาติครับผมนะครับเชิญพี่น้องรับชมกันได้เลยครับ
you